เท่านั้นจะหันมองคนนี้คนนั้นคนนี้ก็ดูดีมีสไตล์ให้ใครคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นผมอยากจะรู้จักอยากจะไปทักทายสายตาของเธอช่างดูสดใสรอยยิ้มของเธอครับตอนนี้เรามาอยู่กับวง Son of Siam กันแล้วนะครับเรามาทำความรู้จักกับวงเขาดีกว่าครับคนแรกครับสวัสดีครับผมโมนะครับน้องนำครับผมสวัสดีครับผมต้านะครับมือกีตาร์ครับแชมป์มือกลองครับเอสครับกีตาร์เหมือนกันครับเป็นบอมเบสครับBaby girl, break it down, baby girl, ain't no way your body in the car, baby girl ผมจะรู้คุณตรงไหนคุณเป็นน้องตัวอะไรยืนคนจากมือคนละมือใส่กับตัวอะไรอยากจะเธอมาเที่ยวร้อนแม่เธอจะให้หรือเปล่าพอเธอก็รู้ที่ผมแบดบอยในไทยครับถ้าเธอเป็นแบดบอยผมอยากจะตีคู่อยากจะรู้แบดบอยเพื่อจะพา3 2สายตาของเธอฉันดูสดใสยืนอยู่บนหัวใจรอยยิ้มของเธอมันทำให้ฉันระวังระวังรู้ว่าเธอทำยังไงช้าๆโอ้เห็นเธอที่ฉันต้องโดนเวทมนต์สะกดลึกลงไปสู่หัวใจแต่ฉันคงทนไม่ไหวแค่ได้ใกล้เธอมันคงไม่ใช่ไหมถ้าฉันไม่สัมผัสความสวยงามในเรื่องราวในคืนนี้มันจะพาผมไปสวัสดีชาวเวกัสนะครับผม